ฝูงแมลงก็มาเชยชมเอาส่วนที่เป็นเกสรเพื่อไปใช้มันก็ถ้ามองดีๆมันก็เป็นสัจธรรมที่ให้คิดหลายอย่างในความเป็นจริงของวิถีไม่ว่าคนหรือสัตว์นะมันจะคู่เลยบอกให้ฟังซื้อถ่ายให้ดูนะครับฝากเพื่อนชาวครีเอนเตอร์ทุกท่านนะครับตัวใหญ่ย่อมได้เปรียบเล่นเนาะ